กันผ่านซูมนะครับแต่ว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้พบกันเป็นตัวต่อตัวจริงแล้ว 이거 꺼야겠다. 제가 기도하고 시작하겠습니다. เดี๋ยวผมจะอธิษฐานแล้วเราก็จะเริ่มต้นในเช้าวันนี้นะครับ 하나님 감사합니다. พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ 귀한 태국 전도자들과 함께 말씀을 나누게 하심을 감사드립니다. ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ได้ร่วมแบ่งปันถ้อยคำของพระองค์กับนักประกาศที่มีค่าในประเทศไทย 하나님께서 말씀으로 이 시간 우리를 인도하여 주시고 태국에 성취될 말씀을 주시옵소서. ผมได้ตามให้ถ้อยคำที่เราเองได้ยินวันนี้เป็นถ้อยคำที่พระองค์ทรงโปรดประทานและเป็นถ้อยคำที่จะสำเร็จในประเทศไทย 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ให้เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน 오늘은 그 오전에 두 번 말씀을 전할 것이고 점심 이후에 한 번 전하도록 하겠습니다. วันนี้นะครับในช่วงเช้าเราจะให้แมสเซจนะครับ2แมสเซจในตอนเช้าแล้วก็หลังจากทานข้าวเราจะให้1แมสเซจครับ 오전에 두 번은 복음 편지 3가와 4가를 전하고 점심 이후에는 요즘 메시지의 흐름을 전달하겠습니다. คือในช่วงเช้านะครับในการที่1วันที่2เราจะพูดถึงเรื่องการประกาศนะครับบทที่3บทที่4แล้วก็ตอนบ่ายจะเป็นการทำเทศนาเกี่ยวกับกระแสของไม้คำที่เหลือนะครับ 그래서 첫 번째 시간 제목은 어떻게 하나님을 만날 수 있는가. ในตอนเช้านะครับการแรกว่าแล้วเราจะพบกับบทเรียนของพระเจ้าวิเนยครับ 첫 번째로 하나님은 영이십니다. 영. อันดับแรกนะครับพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ 하나님은 영이시기 때문에 우리 육신의 눈에 보이지 않습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณทำให้เราไม่สามารถมองเห็นพระองค์ด้วยตาด้วยหนังของเรา 그래서 아무에게도 제한을 받지 않으십니다. ดังนั้นแล้วเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบพระองค์หรือกำหนดพระองค์ด้วยสิ่งอื่นใดได้ 하나님이 영이신 것이 우리들에게 세 가지의 중요한 의미가 있습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณดังนั้นเราจึงมีความหมาย3อย่างในชีวิตของเรา 첫 번째로 하나님은 우리와 항상 함께 하십니다. อันดับแรกก็คือว่าพระเจ้าทรงสถิตกับเราเสมอ 하나님은 영이시기 때문에 공간에 제약을 받지 않습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณดังนั้นเราไม่ถูกกำหนดด้วยสถานที่และเวลา 하나님은 영이시기 때문에 어느 곳이나 계십니다. พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณดังนั้นพระองค์อยู่ทุกที่ได้ในเวลาเดียวกัน 그 하나님께서 우리와 함께하고 계십니다. นั่นก็คือคำที่บอกว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา 지금 한국에 있는 저와도 하나님이 함께 하시고 태국에 있는 여러분과도 함께하고 계십니다. ในเวลานี้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับผมที่เกาหลีและพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่กับพวกท่านที่ประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน 하나님은 우리가 어디에 있든지 무슨 일을 만나든지 항상 함께하고 계십니다. พระเจ้านั้นทรงสถิตกับเราเสมอไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆในชีวิตของเรา 신명기 32장 10절에 이런 말씀이 있어요. ในพระนามเฉลยธรรมบัญญัตินะครับได้พูดไว้อย่างนี้ว่า 하나님은 자기의 눈동자처럼 우리를 지켜주십니다. พระเจ้าทรงเลี้ยงดูเราเหมือนหมูแกะ 마태복음 28장 20절에는 이런 말씀이 있어요. และในพระธรรมมัทธิวบทที่28ข้อที่20ก็ได้พูดไว้เช่นเดียวกัน 하나님은 세상 끝날까지 우리와 항상 함께 하십니다. นี่แหละเราจะอยู่กับท่านนักหลานเสมอไปจนกว่าจะสิ้นอยู่ 이 사실을 알았던 다윗은 시편 23편 4절에 이렇게 말했습니다. แล้วผู้ที่รู้จักความจริงนี้เขาจึงบันทึกในพระธรรมเสรีบทที่23ข้อที่4ไว้ครับ 내가 사망의 음침한 골짜기를 다닐지라도 해를 두려워하지 않을 것은 주께서 나와 함께 하심이라. แม้ว่าข้าพเจ้าจะเดินเข้าไปในภูเขาหงอกมัจจุราชข้าพเจ้าจะไม่หวั่นไหวเพราะพระเจ้าทรงสถิต
กับข้าพเจ้า 요셉도 노예로 갔지만 이 사실을 알았기 때문에 하나님이 함께 하심을 누리며 형통하게 되었습니다. เช่นเดียวกันกับโยเซฟครับแม้ว่าเขาจะถูกจับไปเป็นทาสที่อียิปต์แต่เมื่อเขารู้จักความจริงนี้คือพระเจ้าสถิตกับเขาการงานทุกอย่างที่เขาทำก็จำเริญขึ้น 그래서 지금은 코로나와 여러 가지로 어려운 시기지만 하나님은 변함없이 여러분과 함께 하신다는 사실을 기억하시기 바랍니다. แม้ว่าเวลานี้เราอาจจะเจอสถานการณ์โควิด -19 เราอาจจะเจอสถานการณ์เลวร้ายต่างๆแต่ขอให้ท่านทั้งหลายได้ระลึกเสมอว่าพระเจ้ายังสถิตกับพวกเราทั้งหลายที่นี่ 하나님이 영이신 것에 대한 두 번째 중요한 의미가 있습니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณความหมายที่สำคัญอย่างที่สำหรับเราก็คือ 하나님은 모든 것을 다 아신다는 거예요. พระเจ้าทรงรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างครับ 하나님은 우리의 생각도 알고 계십니다. แม้กระทั่งความคิดของเราพระองค์ก็ทรงทราบ 하나님은 우리의 걱정이나 고민도 알고 계십니다. พระเจ้าทรงทราบความวิตกกังวลใจของเราความไม่สบายใจของเรา 하나님은 우리의 미래에 대해서도 알고 계십니다. และพระองค์ยังทรงรู้ถึงอนาคตในชีวิตของเราด้วย 마태복음 6장 32절에 하나님은 우리의 사정을 우리보다 더 잘 알고 계신다고 했어요. และพระธรรมมัทธิวบทที่32พระคัมภีร์ได้เรียกว่าพระองค์ทรงรู้จักในสิ่งที่เราต้องการและรู้จักสิ่งที่เราต้องการมากกว่าเรารู้จักอีก 그렇기 때문에 우리의 생각을 기도로 바꾸시기 바랍니다. ดังนั้นแล้วให้ความคิดที่วิตกกังวลของเรานั้นเปลี่ยนกลายเป็นคำอธิษฐานดีกว่าครับ 우리의 걱정이나 고민도 기도로 바꾸시기 바랍니다. ขอให้เราเปลี่ยนจากความวิตกกังวลใจความเครียดในสิ่งต่างๆให้กลายเป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าดีกว่า 그러면 하나님이 가장 좋은 길로 인도해 주실 거예요. และพระเจ้าจะทรงโปรดประทานทางที่ดีที่สุดที่พระองค์จะนำเราในวิกฤตการณ์นั้น 사도행전 16장에 바울은 아시아의 전도문이 막혔습니다. ในกิจกรรมบทที่16นั้นพระเจ้าได้ปิดประตูที่เปาโลจะไปประกาศที่เอเชีย 그때 바울은 생각과 고민을 기도로 바꿨어요. ดังนั้นในเวลานั้นเปาโลได้เปลี่ยนความกังวลใจความวิตกกังวลใจให้กลายเป็นการอธิษฐานของพระเจ้า 그런데 하나님은 바울에게 더 좋은 계획을 갖고 계셨습니다. ดังนั้นเขาจึงเห็นว่าพระเจ้าได้มีแผนการที่ดีกว่าความคิดของเขาได้ประทานให้กับเขาในเวลานั้น 하나님은 바울을 마게도냐로 인도하셨고요. พระเจ้าทรงนำเปาโลไปที่มาซิโดเนีย 그 길이 로마복음화의 시작이 되었습니다. เส้นทางนั้นคืออะไรครับคือเส้นทางที่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำการประกาศเป็นที่อย่างโรม 우리들에게 문이 막힌다는 것은 하나님의 인도받으라는 사인입니다. เวลาที่ประตูบางอย่างมันปิดสำหรับเรานะครับนั่นก็คืออะไรครับนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังอยู่ในแผนการของพระเจ้า 우리들에게 문이 막힌다는 것은 하나님이 더 좋은 길을 계획하셨다는 뜻이에요. การที่บอกว่าพระเจ้าทำไมประตูบานนี้มันปิดประตูบานนี้มันปิดมันหมายความว่าอะไรเรากำลังจะเห็นน้ำพระทัยที่ดีกว่าของพระเจ้าในทางนี้ครับ 그래서 우리의 사정을 더 잘 알고 계신 하나님께 기도하면서 인도를 받으시기 바랍니다. ดังนั้นแล้วขอให้ความคิดในใจของเราความปรารถนาในใจของเรานั้นเปลี่ยนกลายเป็นคำอธิษฐานต่อพระเจ้าและพระเจ้าจะนำให้เป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา 자, 하나님이 영이신 것이 우리에게 중요한 세 번째 의미가 있습니다. และการที่พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้นมีความหมายที่สำคัญประการที่สามสำหรับเราก็คือ 하나님은 불가능이 없으십니다. ไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ครับ 하나님의 능력은 끝이 없습니다. ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้านั้นไม่มีที่สิ้นสุด 로마서 8장 39절에 세상의 그 무엇도 우리를 하나님의 사랑에서 끊을 수 없다 그랬습니다. ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่15พูดว่าอะไรไม่ว่าอะไรก็ตามจริงในโลกนี้ไม่สามารถที่จะแยกเราหรือฉุดเราออกจากความรักของพระเจ้าได้ 이사야 40장 28절에서 보면 하나님의 능력은 끝이 없다 그랬어요. ในพระธรรมอิส
ยาบทที่40ข้อที่28เช่นเดียวกันครับได้พูดถึงว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจที่ไม่จำกัด 그래서 하나님은 연약한 우리에게 능력을 주신다 그랬습니다. พระคัมภีร์ยังพูดอีกว่าพระเจ้าได้ประทานกำลังแก่ผู้ที่อ่อนแออย่างปราดเปรื่อง 그래서 하나님을 의지하면 하나님이 우리에게 새 힘을 주신다 그랬습니다. และถ้าหากเราเข้าไปพึ่งพาพระเจ้าพระเจ้าจะประทานกำลังใหม่แก่เรา 그래서 사람을 의지하지 말고 하나님을 의지하시기 바랍니다. ดังนั้นแล้วถ้าเรารู้จักความจริงแบบนี้อย่าพึ่งพามนุษย์แต่พึ่งพาพระเจ้าครับ 돈을 의지하지 말고 하나님을 의지하셔야 됩니다. อย่าพึ่งพาในเงินทองในทรัพย์สมบัติแต่พึ่งพาในพระเจ้าของเรา 사람을 의지하면 마음의 상처를 받게 됩니다. ถ้าหากเราพึ่งพาในมนุษย์นะครับเราจะได้รับความบาดเจ็บบาดแผลในหัวใจของเราแน่นอน 돈을 의지하면 마음이 공허하고 허무하게 됩니다. ถ้าหากเราพึ่งพาในเงินทองวัตถุสิ่งของหัวใจของเราจะว่างเปล่าหัวใจของเราจะไม่ถูกเติมเต็ม 그러나 하나님을 의지하면 새 힘을 얻게 됩니다. แต่ถ้าหากเราพึ่งพาในพระเจ้าเราจะรับกำลังใหม่จากโลก 하나님은 불가능이 없으시기 때문입니다. เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าไม่จำกัดและไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะทำไม่ได้ 우리 인간이 동물과 다른 점은 영적인 존재라는 것입니다. เราที่มีความแตกต่างกับสิ่งโครงสร้างอื่นนั่นคืออะไรครับเราเป็นสิ่งโครงสร้างที่มีจิตวิญญาณ 그래서 인간은 영이신 하나님을 만나야 하는 존재입니다. ดังนั้นพระเจ้าจึงสร้างให้มนุษย์เป็นสภาพมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณที่สามารถพบกับพระเจ้าได้ 하나님을 만나는 것이 구원이고 하나님을 만나지 못하는 것이 재앙입니다. การที่เราพบกับพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งคือเราได้รับความรอดเราพบกับความรอดแต่ถ้าจิตวิญญาณเราไม่พบกับพระเจ้านั่นก็คือภัยเย็นและคำสาปแช่งครับ 하나님을 만나는 것이 행복이고 하나님을 만나지 못하는 것이 불행입니다. ถ้าหากเราได้พบกับพระเจ้าเราก็จะมีความสุขแต่ถ้าหากเราไม่ได้พบกับพระเจ้าเราก็ชีวิตในความทุกข์ทน 그런데 인간은 영적 존재지만 이 육을 가졌기 때문에 스스로 하나님을 만날 수가 없습니다. แน่นอนเราเป็นสิ่งโครงสร้างที่มีจิตวิญญาณแต่ว่าเรายังอยู่ในร่างกายเนื้อหนังนี้ทำให้เราไม่สามารถพบกับพระเจ้าได้ผ่านร่างกายเนื้อหนัง 나 자신의 노력으로도 하나님을 만날 수가 없습니다. หมายความว่าอย่างไรครับที่เราไม่สามารถพบกับพระเจ้าผ่านในเนื้อหนังคือด้วยกำลังความสามารถของเราไม่สามารถทำให้เราพบกับพระเจ้าได้ 다른 사람의 도움으로도 하나님을 만날 수가 없습니다. แม้ว่าเราจะรับการช่วยเหลือจากคนอื่นหรือช่วยกันอย่างไรเราก็ไม่สามารถพบกับพระเจ้าได้ด้วยกำลังของพวกเรา 그러면 인간은 어떻게 하나님을 만날 수 있을까요? ดังนั้นแล้วมนุษย์อย่างเราจะอย่างไรจึงจะสามารถพบกับพระเจ้าได้ครับ 그래서 크게 두 번째가 하나님을 만나는 길. และข้อที่สองใหญ่พูดถึงว่าทางที่จะทำให้เราพบกับพระเจ้า 영이신 하나님께서 인간을 구원하시기 위해서 인간의 몸을 입고 우리에게 찾아오셨습니다. พระเจ้าผู้ซึ่งเป็นพระบิดาพระองค์ปรารถนาที่จะประทานความรอดกับมนุษย์พระองค์เองจึงลงมาบังเกิดในโลกนี้ในสภาพเนื้อหนังเหมือนกับมนุษย์ครับ 그분이 바로 예수 그리스도십니다. ผู้นั้นก็คือพระเยซูผู้ซึ่งเป็นพระคริสต์ครับ 예수는 이름이고 그리스도는 직분입니다. เยซูคือชื่อพระคริสต์นั้นเป็นตำแหน่งของพระองค์ 예수님이 그리스도의 일을 하셨다는 것입니다. พระเยซูทรงทำพระราชกิจของพระคริสต์ครับ 그리스도는 인간에게 꼭 필요한 분이십니다. ดังนั้นพระคริสต์จึงเป็นผู้ที่จำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคน 그리스도는 우리 태국 사람들에게 꼭 필요한 분입니다. พระคริสต์เป็นผู้ที่จำเป็นสำหรับคนไทยทุกคนครับ 요즘 전 세계가 코로나가 심해서 코로나 백신을 꼭 필요로 하고 있다 그래요. เวลานี้โควิด -19 กำลังระบาดทั่วโลกและสิ่งที่จำเป็นในเหตุการณ์นี้คืออะไรครับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ใช่ไหมครับ 근데 그거보다 1000배 더 중요한 게 그리스도가 더 필요합니다. แต่มากกว่านั้น100 ล้านพันเท่าคืออะไรครับพระคริสต์เป็นความจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ครับ
왜냐하면 그리스도는 인간의 근본 문제를 해결하신 분이기 때문입니다. เพราะว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะมีพระคริสต์ผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถแก้ไขบาปรากเหง้าของมนุษย์ได้ 인간의 근본 문제는 하나님을 떠난 문제, 죄 문제, 사단에게 잡힌 문제예요. ปัญหารากเหง้าของมนุษย์คืออะไรครับคือการที่เราแยกขาดจากพระเจ้าการที่เราอยู่ตกอยู่ในสภาพของคนบาปและอยู่ภายใต้อำนาจของซาตาน 근데 첫째로 그리스도는 하나님 만나는 길 대신 참 선지자이십니다. อันดับแรกพระคริสต์ทรงทำหน้าที่อะไรครับผู้เผยพระชนะแท้เป็นทางที่จะทำให้เราพบกับพระเจ้าได้ 요한복음 14장 6절에 예수님께서 말씀하셨습니다. ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่6พระเยซูได้พูดอีกว่า 내가 곧 길이요 진리요 생명이니 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมา 그리스도는 우리를 죄와 저주에서 해방시켜 주신 참 제사장입니다. และอย่างที่สองพระคริสต์ทรงเป็นบุรุษแท้เป็นผู้ที่ไถ่ถอนความผิดบาปและลบล้างคำสาปแช่งออกจากชีวิตของเราให้เรามีเสรีภาพจากสิ่งเหล่านี้ 로마서 8장 2절에 이렇게 말씀하셨습니다. ในพระธรรมโรมบทที่8ข้อที่2ได้พูดไว้อย่างนี้ว่า 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. เพราะว่ากฎของพระวิญญาณของชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ข้าพเจ้าพ้นจากกฎแห่งความบาปและความตาย 셋째로 그리스도는 사단의 권세를 깨뜨리신 참 왕이십니다. และอย่างที่สามหน้าที่ของพระคริสต์ที่ทำในชีวิตของเราคือพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์แท้ทำลายอำนาจของซาตานผู้ที่เคยครอบงำชีวิตของเรา 요한일서 3장 8절에 이렇게 나와 있습니다. 1 ยอห์นบทที่3ข้อที่8ได้พูดไว้อย่างนี้ว่า 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀의 일을 멸하심이라. พระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาปรากฏก็เพราะเหตุนี้คือเพื่อทรงทำลายกิจการของมาร 인생의 근본 문제가 해결되면 인생의 모든 문제가 해결됩니다. ชีวิตของมนุษย์นั้นถ้าเกิดว่าเราถูกแก้ไขบาปรากเหง้าเรียบร้อยแล้วทุกปัญหาที่มาจากบาปรากเหง้าก็ถูกแก้ไขได้หมด 그리스도는 우리 인생의 근본 문제를 해결하셨습니다. ดังนั้นพระคริสต์จึงเป็นผู้ที่แก้ไขต้นตอของปัญหาคือบาปรากเหง้าในชีวิตของเรา 그리스도는 우리 인생의 모든 문제를 해결하셨습니다. พระคริสต์นั้นแก้ไขทุกปัญหาในชีวิตของเรา 그럼 누가 그리스도일까요? ดังนั้นแล้วใครล่ะที่เป็นพระคริสต์ครับ 예수님이 그리스도이신 겁니다. พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ครับ 마태복음 16장 16절에 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. และพระธรรมมัทธิวบทที่16ข้อที่16บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ของพระเจ้าผู้ทรงพระชนม์ 우리 태국에 꼭 필요한 것은 예수님이 그리스도시라는 복음입니다. ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับประเทศไทยก็คือพระเยซูผู้ซึ่งเป็นพระคริสต์ซึ่งเป็นข่าวประเสริฐสำหรับเราทุกคนครับ 우리 태국에 있는 모든 사람들이 이 정확한 복음을 듣는 그날까지 그리스도 운동 계속하시는 여러분들 모두 되기 바랍니다. ขอให้เราทั้งหลายจนถึงวันที่ทุกคนในประเทศไทยได้ยินข่าวประเสริฐเป็นต้องแม่นยำขอให้เรายังทำการเคลื่อนไหวการประกาศพระคริสต์ต่อไปครับ 이 예수 그리스도를 우리가 믿고 마음에 영접하면 하나님의 자녀가 되는 것입니다. ถ้าเราเชื่อในองค์พระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นพระคริสต์ดังนั้นแล้วเราเปิดใจต้อนรับเราจะได้พบกับพระเจ้า 요한복음 1장 12절에 이렇게 말합니다. ในพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อที่12พูดไว้อย่างนี้ว่า 예수님을 영접하는 자, 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주인다고 했습니다. แต่ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า 우리는 열심히 교회당을 다녀가지고 구원받은 게 아닙니다. เราไม่ได้พยายามขยันขันแข็งมาที่สจักรเพื่อที่จะรับความรอดนะครับ 우리가 헌금을 많이 들여가지고 구원받은 게 아닙니다. เราไม่ได้ถวายสารถวายบุญมากๆเพื่อที่จะรับความรอดนะครับ 그리스도이신 예수님을 믿고 마음에 영접하여 하나님의 자녀가 된 것입니다. แต่การเปิดใจต้อนรับว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์อย่างแท้จริงต่างหาก
อดและกลายเป็นลูกของพระเจ้า 이 세상에는 그리스도가 어떤 분인지 모르는 자들이 많이 있습니다. ในโลกนี้มีคนมากมายที่ไม่รู้ว่าพระเยซูทรงเป็นผู้ใด 이 세상에는 그리스도를 한 번도 듣지 못한 사람도 많이 있습니다. ในโลกนี้มีหลายคนที่ไม่ได้ยินแม้กระทั่งว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์หรือพระคริสต์ทรงเป็นผู้ใด 그런데 우리가 그리스도를 제대로 알고 믿고 영접한 것은 하나님의 은혜인 것입니다. เมื่อเรารู้อย่างนั้นแล้วที่เราเองได้รับการเปิดเผยว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์และเรามีความเชื่อและเปิดใจต้อนรับพระองค์นั่นจึงเป็นพระคุณของพระองค์ครับ 이 하나님의 은혜가 우리 태국에 널리 퍼지게 되기를 기도하시는 우리 모두 되기 바랍니다. ดังนั้นขอให้ทุกคนในเวลานี้ที่จะให้คนในประเทศไทยได้รู้จักพระคุณความรักของพระเจ้านี้อย่างมากมายและกว้างขวางทั่วแผ่นดินไทยครับ 이 예수 그리스도를 믿고 마음에 영접하면 하나님의 영인 성령이 우리 안에 내주하십니다. เมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์เปิดใจต้อนรับพระองค์พระเจ้าได้สถิตอยู่กับเราโดยทางพระวิญญาณของพระองค์ครับ 요한복음 14장 16절에 성령께서 우리 안에 내주하셔서 영원히 함께 하신다고 하셨습니다. ในพระธรรมยอห์นบทที่16พระวิญญาณของพระเจ้าได้สถิตอยู่ในเราและสถิตอยู่กับเราตลอดนิรันดร์กาล 예수 그리스도를 믿고 마음에 영접하면 사탄의 권세는 영원히 떠나가는 겁니다. และถ้าหากเราเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์และเปิดใจต้อนรับพระองค์อำนาจของซาตานได้ออกจากชีวิตของเรานิรันดร์กาล 다시는 사탄이 우리의 영혼 속에 들어올 수가 없는 것입니다. พูดง่ายๆครับซาตานไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของเราได้ 이처럼 성령이 우리 안에 내주하시고 사탄이 영원히 떠나간 것이 바로 구원인 것입니다. คำว่าความรอดนั้นหมายความว่ายังไงครับวิญญาณของซาตานที่เคยอยู่ในจิตวิญญาณของเราออกไปจากชีวิตของเราแต่พระวิญญาณของพระเจ้าได้เข้ามาในจิตวิญญาณของเรา 우리의 신분이 마귀의 자녀에서 하나님의 자녀로 바뀐 것입니다. และสถานะของเราจากเคยเป็นลูกของซาตานถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 죄인이었던 우리가 그리스도의 피로 덮어서 용서받은 의인이 된 겁니다. เราผู้ที่เคยเป็นคนบาปและกระทำบาปโดยพระฤทธิ์ของพระเจ้าที่ชำระเราและปกคุมเราเรากลายเป็นผู้ชอบธรรมโดยพระฤทธิ์ของพระองค์ 지옥 백성이었던 우리가 천국 백성이 된 것입니다. เมื่อก่อนเราได้กลายถูกนับเป็นประชากรของนรกแต่เวลานี้เราได้ถูกนับเป็นประชากรแห่งแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า 이것이 바로 하나님을 만난 것이고 구원의 축복인 것입니다. นี่ก็คือการที่เราพบกับพระเจ้าและเราได้รับพระพรของผู้ที่ได้รับความรอด 이러한 최고의 축복을 받은 전도자들 여러분 때문에 태국의 복음 운동이 지속될 줄 믿습니다. และผมเชื่ออย่างนี้ว่าผ่านคนทั้งหลายที่เข้าใจในความรอดและพระพรของที่ได้รับความรอดแบบนี้ข่าวประเสริฐจะถูกเคลื่อนไหวในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับ 그러면 세 번째로 하나님을 만나면 어떻게 될까요? แล้วถ้าเกิดว่าเราพบกับพระเจ้าแล้วจะเป็นอย่างไร 성령이 우리 안에 내주하시면 그때부터 두 가지의 일이 일어나기 시작합니다. เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าได้สถิตอยู่ในเราแล้วมีสิ่งสองอย่างที่จะเกิดขึ้นครับ 첫 번째로 성령께서 그때부터 나를 인도하시기 시작합니다. อันดับแรกก็คือว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในเราแล้วพระองค์จะทรงนำเรา 요한복음 14장 26절과 27절에 이런 말씀이 있어요. ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่26 27ได้พูดไว้ว่า 성령께서 우리를 평안함으로 인도하신다고 했습니다. พระองค์จะทรงนำในชีวิตของเรา 빌립보서 1장 6절에는 이런 말씀이 있습니다. ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อที่6ก็พูดไว้ว่า 성령께서 우리를 성화시키는 길로 인도하신다고 했어요. พระองค์จะทรงนำเราในตลอดเวลาของพระองค์ 이 말이 무슨 말이냐면요. 우리는 아직 완전 복음 체질이 아니라서 부족하고 연약합니다. คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไรครับว่าพระองค์จะนำเราไปสู่ความสำเร็จของพระเยซูคริสต์ในเวลาที่ธรรมชาติชีวิตแห่งข่าวประเสริฐยังไม่ได้สมบูรณ์ในชีวิตของเราครับ
그러나 우리 안에 계신 그리스도는 완전하신 분입니다. แต่ว่าพระคริสต์ที่อยู่กับเราโดยพระวิญญาณนั้นพระองค์ทรงสมบูรณ์ 완전하신 그리스도께서 불완전한 우리를 조금씩 완성을 향하여 인도해 주시는 겁니다. หมายความว่าพระคริสต์ผู้ทรงสมบูรณ์ที่อยู่ในเราพระองค์กำลังจะนำเราไปสู่ความสมบูรณ์แบบเหมือนกับพระองค์ 자, 그러면 우리가 성령의 인도를 어떻게 받을 수 있을까요? ดังนั้นเราจะรับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร 성령의 인도받는 방법은 하나님의 말씀을 통하여 인도받는 것입니다. และวิธีการที่เราจะได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอย่างหนึ่งก็คือผ่านทางพระวจนะคำของพระเจ้า 히브리서 4장 12절에 이런 말씀이 있어요. และพระธรรมฮีบรูบทที่4ข้อที่12ได้พูดไว้ 하나님의 말씀은 살아있는 말씀이라서 우리의 영과 혼과 육신을 살리는 말씀이라고 했습니다. พระคัมภีร์พูดว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตายแต่ทรงพลานุภาพคงยิ่งกว่าสารของคมใดๆวินิจฉัยความคิดจิตใจในชีวิตของเราเอง 시편 119편 25절에는 이런 말씀이 있습니다. และในพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่105ได้พูดไว้ว่า 우리의 상태가 진흙 속에 있는 것처럼 무너져 있어도 하나님의 말씀을 받으면 다시 살아나게 된다고 했습니다. แม้ว่าสภาพของเรานั้นจะอยู่ในสภาพที่อ่อนและโหยโรยแรงสภาพที่ใกล้ที่จะสิ้นสุดแล้วแต่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าเราจะรับการเสริมกำลังขึ้นใหม่ที่ถูกช่วยกู้ขึ้นมา 그렇기 때문에 항상 말씀을 통해서 성령의 인도를 받기 바랍니다. ดังนั้นการได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณพระเจ้าผ่านทางถ้อยคำของพระองค์เสมอในชีวิตของเรา 여러분 교회의 예배를 통하여 말씀을 붙잡기 바랍니다. ขอให้เราทั้งหลายยึดในถ้อยคำจากธรรมะคริสตจักรของเรา 그리고 날마다 그 말씀 붙잡고 기도하시기 바랍니다. และให้ทุกวันที่เรายึดในถ้อยคำของพระเจ้ากลายเป็นคำอธิษฐานในถ้อยค 그리고 이렇게 한 달에 한 번씩 전도학교를 통해서 말씀을 붙잡기 바랍니다. ำแล้วก็ในทุกๆเดือนที่เราเองจะมี GES เป็น Thailand Evangelist School ด้วยกันเราก็ยึดถ้อยคำของพระเจ้าและอธิษฐานเช่นเดียวกัน 하나님은 우리들을 가장 정확하게 인도하실 것입니다. และเราเองจะเห็นการทรงนำอย่างชัดเจนของพระเจ้าในชีวิตของเราครับ 자, 하나님을 만나서 성령이 내주하시면 일어나는 두 번째 일이 있습니다. แล้วเมื่อเรามั่นใจในการทรงนำของพระเจ้าแล้วอย่างที่สองที่จะเกิดขึ้นคือ 성령께서 영적인 힘을 주십니다. เราได้รับกำลังฝ่ายจิตวิญญาณจากพระเจ้า 우리가 하나님의 말씀을 붙잡고 기도하면 하나님께서 우리에게 그 힘을 주십니다. เมื่อเรายึดถ้อยคำของพระเจ้าและอธิษฐานในถ้อยคำของพระองค์พระองค์จะทรงประทานกำลังฝ่ายวิญญาณแก่เรา 우리는 그 힘을 성령 충만이라고 합니다. กำลังที่พระองค์ให้แก่เรานั้นเราพูดว่านั่นคือการเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้า 우리들을 놓친 사탄은 귀신을 시켜서 우리를 자꾸 방해합니다. ซาตานนั้นพยายามที่จะใช้อำนาจรูปวิญญาณชั่วของมันเพื่อให้เราหลุดจากถ้อยคำของพระเจ้า 그러나 하나님이 주시는 힘을 얻으면 사탄을 이길 수 있습니다. แต่ถ้าหากว่าเราได้รับกำลังของพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์เราจะสามารถชนะอำนาจของซาตานที่ล่อลวงได้ 하나님께서 힘을 주시면 세상을 이길 수 있습니다. ถ้าหากเราได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้าแล้วเราจะสามารถชนะสิ่งที่ของโลกนี้ได้ 하나님께서 힘을 주시면 나 자신도 이길 แล้วแท้จริงเราสามารถที่จะชนะแม้กระทั่งตัวตนของเราได้ด้วย 마태복음 12장 28절에 이런 말씀이 있습니다. ในพระธรรมมัทธิวบทที่11ข้อที่28ได้พูดไว้แบบนี้ว่า 하나님의 성령의 힘을 얻고 귀신이 쫓겨나가면 하나님의 나라가 임한다고 했습니다. ถ้าหากว่าเราได้รับกำลังจากพระวิญญาณของพระเจ้าและวิญญาณชั่วถูกขับไล่ออกจากชีวิตของเราแล้วแผ่นดินราชอาณาจักรของพระเจ้าก็ได้มาตั้งอยู่ในชีวิตของเรา 요한복음 16장 33절에 예수님은 이렇게 말씀하셨습니다. และในพระธรรมโยนข้อ33พระเยซูคริสต์ได้ตรัสไว้แบบนี้ว่า 세상에서 너희가 환난을 당하나 담대하라 내가 세상을 이기었노라.
ยากแต่จงชื่นใจเถิดเพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว 그러므로 하나님이 주시는 영적인 힘을 얻으면 사단을 이길 수 있고 세상을 이길 수 있고 자신을 이길 수 있는 것입니다. และถ้าหากว่าเราได้รับกำลังของพระเจ้าในฝ่ายจิตวิญญาณอย่างแท้จริงแล้วเราจะสามารถชนะอำนาจของซาตานชนะโลกนี้และชนะความเป็นตัวตนของเราได้ด้วย 그래서 하나님이 예배를 통해서 주시는 말씀을 붙잡고 매일 기도에 승리하시기 바랍니다. ดังนั้นขอให้ท่านเองที่จะยึดให้คำจากคำมาในคริสตจักรของท่านและทุกวันมาเป็นคำอธิษฐานได้รับชัยชนะในฝ่ายจิตวิญญาณ 그리고 사도행전 1장 8절에 이렇게 말합니다. และพระธรรมกิจการบทที่1ข้อที่8ได้พูดไว้อีกว่า 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 땅끝까지 증인이 되리라. และท่านทั้งหลายจะได้รับพระราชทานฤทธิ์เดชเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาแด่ท่านและท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราจนสุดปลายแผ่นดินโลก 하나님께서 힘을 주시면 전도의 문도 열리는 것입니다. ถ้าหากเราได้รับกำลังจากพระเจ้าแล้วเราจะเห็นประตูการประกาศข่าวประเสริฐนั้นเปิดออก 하나님이 살아계신 증거들이 나타나는 것입니다. คำพยานฝ่ายของพระเยซูคริสต์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา 우리 주위에 복음을 들어야 할 전도 대상자들이 있습니다. พระเจ้าได้เตรียมคนที่จะฟังข่าวประเสริฐไว้เป็นไว้ 그들에게 전도의 문이 열리려면 우리가 먼저 성령 충만을 얻어야 되는 것입니다. ดังนั้นก่อนที่เราจะเห็นการประตูการประกาศข่าวประเสริฐนั้นเปิดออกให้เราเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้าก่อน 하나님이 주시는 힘을 얻으면 전도 대상자들을 방해하는 사탄의 권세가 떠나가고 하나님께서 그들의 마음의 문을 여실 겁니다. เมื่อเรารับกำลังฝ่ายจิตวิญญาณและนำข่าวประเสริฐออกไปเป็นผู้ที่รับข่าวประเสริฐแล้วอำนาจมืดของซาตานคำสาปแช่งสิ่งเหล่านี้จะออกจากชีวิตของผู้ที่ฟังข่าวประเสริฐครับ 그러므로 날마다 성령 충만을 얻는 전도자들 되시기 바랍니다. ดังนั้นขอให้ทุกวันเรากลายเป็นนักประกาศของพระเจ้าที่ได้รับกำลังฝ่ายวิญญาณและเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้าทุกๆวัน 예, 우리의 삶에 가장 중요한 것은 성령의 인도받는 것과 성령의 충만함을 얻는 것. สิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราก็คืออะไรครับก็คือการรับการทรงนำของพระวิญญาณของพระเจ้าในชีวิตของเราและการเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้าในทุกๆวัน 그 두 가지는 매일 가능합니다. ขอให้สองอย่างนี้เกิดขึ้นทุกๆวันในชีวิตของเรา 왜냐하면 성령께서 왔다 갔다 하는 게 아니라 항상 내주 하시니까 가능한 것입니다. เพราะมันคงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้าไม่ได้เข้าๆออกๆในชีวิตของเรานะครับแต่พระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราตลอดไป 자, 1강 말씀 정리하고 마치겠습니다. ถ้อยคำในการที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ 우리는 예수 그리스도를 영접함으로써 성령이 내주하시는 하나님의 자녀가 됐습니다. แล้วเราจะจัดการถ้อยคำนะครับคือเมื่อเราเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เราได้เป็นลูกของพระเจ้าและพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเรา 이제 우리가 할 것은 두 가지입니다. และสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือสองอย่างครับ 성령 인도받는 것과 성령 충만 받는 거예요. คือรับการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และรับการเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้า 말씀을 받으면서 또 기도하면서 성령의 인도를 받으시고 และเราจะรับการทรงนำได้อย่างไรคือเมื่อเรารับถ้อยคำของพระเจ้าและนำถ้อยคำและแปลอธิษฐานเราจะรับการทรงนำจากพระวิญญาณของพระเจ้า 하나님이 주시는 말씀 붙잡고 기도하면서 성령 충만을 얻게 되기를 바랍니다. ขอให้เราเองได้รับถ้อยคำและอธิษฐานในถ้อยคำเต็มล้นในถ้อยคำและเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้าครับ 그러면 세상에서 영적 싸움에서 승리하게 될 것입니다. และเราเองจะสามารถมีชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณเมื่อต่อสู้กับวิญญาณของโลก 여러분 현장에 우상과 흑암이 강할지라도 나 한 명이 성령의 인도받고 성령 충만하면 그 세상을 살릴 수 있습니다. แม้ว่าในที่ของเราทุกนาของเราประเทศของเราการกลับบ้านลูกคนลุกหรือลูกคนลุกจะใหญ่โตและแข็งแรงขนาดไหนแต่เราที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเราที่รับกำลังในฝ่ายวิญญาณและรับการทรงนำของพระเจ้าเราจะสามารถช่วยพวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในอำนาจตรงนั้นให้รอดได้ 하나님은
히스기야 왕의 한 명의 기도를 통해 1,004명을 보내서 아수르 군사 18만 5천 명을 송장으로 만들었습니다. เหมือนในพระคัมภีร์ที่บอกว่ากษัตริย์เฮเซเกียคุณเดียวที่อธิษฐานต่อพระเจ้าพระเจ้าได้ส่งผู้สวรรค์ลงมาและกองทัพอาซีรี 185,000 คนนั้นได้ถูกจัดการ 그리스도 붙잡은 전도자 한 명만 태국에 있어도 태국은 살아납니다. นักประกาศของพระเจ้าที่ยึดพระสัญญาของพระเจ้าเพียงคนเดียวในประเทศไทยทำการประกาศอย่างแท้จริงแล้วจะสามารถช่วยกู้และฟื้นประเทศไทยได้อย่างแท้จริง 그런데 여기 보니까 그리스도를 붙잡은 전도자들이 많이 계신 것 같아요. โอ้แต่ที่เราเห็นผ่านซูมในวันนี้นะครับว่ามีผู้รับใช้พระเจ้าผู้นักประกาศของพระเจ้าหลายคนที่พระสัญญาของพระเจ้าอยู่ที่ 그래서 태국은 앞으로 그리스도의 전도 운동이 일어날 줄 믿습니다. เชื่อแน่อย่างแน่แท้ว่าในอนาคตประเทศไทยจะเกิดการเคลื่อนไหวการประกาศพระคริสต์อย่างแน่นอนครับ 아멘. 우리가 할 일은 그리스도를 일심전심 지속으로 붙잡고 성령의 인도받고 성령 충만을 얻는 것입니다. และสิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรครับใจเดียวหมดทั้งใจแล้วไม่หยุดยั้งในพระคริสต์และการทรงนำและการเต็มล้นในพระวิญญาณของพระเจ้าครับ 그러면 흑암은 무너지고 하나님이 역사할 겁니다. แล้วอำนาจมืดจะถูกทำลายลงพระเจ้าจะทรงกระทำการของพระองค์ 이 말씀을 붙잡고 승리하는 전도자 모두 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. และขอพระพรพวกท่านในพระนามของพระเยซูคริสต์สำหรับทุกคนยึดในถ้อยคำนี้จะเป็นนักประกาศที่มีชัยชนะในฝ่ายจิตวิญญาณครับ 아멘. 기도하겠습니다. ให้เราที่ถามครับ 하나님 감사합니다. พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 지금도 세상에는 그리스도를 모르고 죽어가는 자들이 많이 있는데 우리에게 정확한 그리스도의 복음을 알게 하셔서 감사드립니다. ขอบคุณพระองค์ในท่ามกลางคนมากมายที่ไม่ได้รู้จักกับพระคริสต์ไม่ได้ยินเรื่องราวของพระคริสต์แต่พระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพระคุณของพระองค์ให้เราเองได้ยินเรื่องของพระคริสต์และมีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เราจึงขอบพระคุณพระองค์ 나를 살린 그리스도가 태국을 살리도록 날마다 성령의 인도받고 성령 충만 얻게 하여 주시옵소서. และขอให้ทุกๆวันเรารอดโดยพระคริสต์ที่เต็มล้นในเรานำเราขอให้เราเองช่วยประเทศไทยให้รอดโดยพระคริสต์ที่เต็มล้นและนำเราในชีวิตเช่นเดียวกัน 그래서 하나님께 쓰임받는 전도자들 되게 하여 주옵소서. และขอให้เราเป็นนักประกาศของพระองค์ที่รับการนำจากพระวิญญาณของพระองค์ 그리고 앞으로 이러한 그리스도를 붙잡은 전도자들이 태국에 계속 일어나게 하여 주시옵소서. และให้ในอนาคตจะมีนักประกาศในประเทศไทยเกิดขึ้นเรื่อยๆคือนักประกาศที่ยึดในพระสัญญาของพระองค์ 예수 그리스도의 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมนอาเมน 감사합니다. 네, 목사님 그래서 지금은 10시 45분인데 우리 태국 시간 그래서 이 강은 우리가 11시 시작하게 주겠습니다. 그럼 이 줌으로 해 아니면 새롭게 또 줌 보내줘? 네, 이 줌으로? 누르면 바로 들어올 수 있어요. 오케이. 조금 이따 뵙겠습니다.